รอบชายแดนแว้นทั่วไทยค่ำไหนนอนนั่น 28,000 กิโลเมตรสุดแดนประจิมที่ริมสารวินสามแลบศพเมยแม่ฮ่องสอนเขตอุทยานแห่งชาติสารวินฝั่งโน้นเป็นเมียนมาครับนี่เป็นท่าเรือแม่สามแลบวัดจองคำอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอนดูศิลปะไม่เหมือนทางภาคกลางจุดชมวิวแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยแม่ฮ่องสอนทุ่งดอกบัวตองที่ดอยแม่อูคออำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนตอนนี้ต้นโตเต็มที่แล้วยังไม่ออกดอกจะออกดอกเดือนพฤศจิกายนกับธันวาคมเคยดูที่ออกดอกเหลืองอลามตอนนี้มาดูที่เขียวๆบ้างพฤศจิกาธันวาถึงจะออกดอกครับมีหมอกด้วยเมืองนี้คือเมืองสามหมอกต้นเป็นอย่างนี้ขึ้นเองตามธรรมชาติครับไม่มีใครปลูกออกดอกมาก็จะเหลืองหมดเลยรอบทิศท่องทุ่งบัวตองมองน้ำตกแม่สุรินทร์เยือนถิ่นกะเหรี่ยงอุทยานแห่งชาติน้ำตกแม่สุรินทร์แม่ฮ่องสอนโน่นน้ำตกเยอะมากเลยแต่ไปไม่ได้นะครับเขาให้ชมได้แค่นี้เดี๋ยวจะขยายให้ชมสวยมากเสียงดังนี่คือน้ำตกแม่สุรินทร์ในอุทยานแห่งชาติแม่สุรินทร์อำเภอขุนยวมแม่ฮ่องสอนคืนนี้กางเต็นท์นอนที่นี่1 คืนฟังเสียงน้ำตกฟังเสียงสัตว์